น่ารักน่าเอ็นดูสายฟ้าพายุใส่แว่นน่ารักจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์วันที่ 27 มิถุนายน 2563 ยิ่งโตยิ่งน่ารักนะครับและฉายแววความหล่อแบบสุดๆสำหรับแฝดน้อยซูเปอร์สตาร์น้องสายฟ้าและน้องพายุลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนักแสดงสาวชมพู่อารยาภรรยาสุดสวยของน็อตวิสรุตที่ตอนนี้ครับกำลังอยู่ในช่วงชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและมักจะมีคลิปน่ารักออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอยู่บ่อยๆครับล่าสุดครับสาวชมพู่ก็ได้ปล่อยคลิปน่ารักของน้องสายฟ้าและน้องพายุที่กำลังวุ่นอยู่กับแว่นตาก่อนที่จะนำมาสวมใส่อวดความน่ารักซึ่งคลิปนี้ครับโดนใจแฟนๆเป็นอย่างมากทำให้ตอนนี้เกิดแฮชแท็กสายฟ้าพายุติดเทรนด์ทวิตเตอร์เรียบร้อยแล้วครับไปรับชมคลิปกันได้เลยครับยังมีอะไรอยู่มันกันเลยมันนี่แต่ว่าจะเสริมประชมนี่แต่ว่าจะชมแล้วประชมแล้วเลยประชมจุดให้เดี๋ยวว่ายังทำไมมึงไม่ถูกความเลยอะไรน่ะจะไปดูผ้าเช็ดแว่นค่ะเป็น ไหนลองใส่สิมันหล่อหรือเปล่าขนลุกอันไหนดีขนลุกอันไหนก็จะใช่ไหมขนลุกทีใส่ไม่ได้ใส่ได้สิครับมาเมื่อกี้ยูเสียเว้นตาเอาเล็กไปมันต้องเห็นมาแม่ทำให้นี่มันหลดใหญ่ใหญ่ใช่หลดใหญ่ใหญ่จะเช็ดแล้วเหรอก็จะคิดเสร็จใช่ไหมโอ้โหพี่ชายใช้แบบนี้สิเอาพี่ชายจะเช็ดแว่นตาเหรอคะแว่นตามันสกปรกอะคะพี่ชายปะบัตรอีกหนึ่งหายไปไหนอ่ะหนูไหนอันไหนไม่จะยุ่งหาไม่เจอเลยแค่ไปใจโอเคครับไปกันครับไปกันครับไปกันครับน้องพายุไปกับแม่ไหมเจ็บกับน้องยูแว่นมันต่ำไปไหมลูกนี่ต้องทำอย่างนี้น้องพายุ